ภัยพิบัติทางธรรมชาติได้ทิ้งบาดแผลลึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติด้วยพลังทำลายล้างที่เกินจะควบคุมทำให้มนุษย์ต้องตระหนักว่าผู้ควบคุมชะตาโลกที่แท้จริงคือธรรมชาติไม่ใช่เราซากปรักหักพังบ้านเมืองที่ราบเป็นหน้ากลองเสียงร่ำไห้ของผู้สูญเสียและตัวเลขผู้เสียชีวิตนับแสนเป็นหลักฐานที่ตอกย้ำถึงความเปราะบางของเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่อภัยธรรมชาติในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนย้อนรอย10เหตุการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติสุดระห่ำแห่งศตวรรษที่โลกไม่มีวันลืมทุกเรื่องราวเป็นเครื่องเตือนใจและได้เปลี่ยนแปลงโลกของเราไปตลอดกาลยกระดับการดูแลสมองไปอีกขั้นขอแนะนำโอเมก้า 3 นอร์เวย์อัลตร้าแอสตาแซนทีนรุ่นใหม่ที่ผสานแอสตาแซนทีนสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังกว่าวิตามินอ e ีถึง100เท่าความพิเศษคือแอสตาแซนทีนสามารถซึมเข้าบำรุงสมองได้โดยตรงเพื่อช่วยปกป้องเซลล์สมองจากความเสื่อมโดยเฉพาะเริ่มดูแลสมองให้เหนือกว่าวันนี้กับ Clarity ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ clarity.asia/abdultubechannel หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ1. น้ำท่วมใหญ่ในจีนปี 1931 ในปี 1931 แม่น้ำแยงซีกลายเป็นฉากของโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ที่โลกไม่อาจลืมเลือนภัยพิบัติที่รู้จักในนามมหาอุทกภัยแม่น้ำแยงซีถือเป็นหนึ่งในเหตุการณ์น้ำท่วมที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติด้วยพลังทำลายล้างที่กลืนกินชีวิตและความหวังของผู้คนนับล้านพื้นที่ 180,000 ตารางกิโลเมตรซึ่งมีขนาดใหญ่เท่ากับประเทศอังกฤษรวมกับครึ่งหนึ่งของสกอตแลนด์จมอยู่ใต้น้ำโคลนอันเชี่ยวกรากผู้คน 25-53 ล้านคนต้องเผชิญชะตากรรมอันโหดร้ายและมีผู้เสียชีวิตสูงถึงกว่า 4 ล้านคนทำให้ภัยพิบัตินี้ครองตำแหน่งหนึ่งในน้ำท่วมที่ฆ่าชีวิตมากที่สุดเท่าที่เคยบันทึกมาสาเหตุของภัยพิบัติครั้งนี้เกิดจากฤดูฝนที่หนักหนาสาหัสกว่าปกติพายุไซโคลนหลายลูกพัดถล่มพื้นที่ลุ่มน้ำยางซีอย่างไม่หยุดยั้งขณะเดียวกันน้ำแข็งจากเทือกเขาฮิมาลัยและฐานน้ำแข็งละลายลงมาซ้ำเติมกระแสน้ำอันบ้าคลั่งเมืองและหมู่บ้านจมอยู่ใต้น้ำพืชผลถูกกวาดล้างความอดอยากและโรคระบาดตามมาติดๆเรื่องราวของความกล้าหาญของอาสาสมัครที่พายเรือช่วยผู้คนบนหลังคาบ้านยังคงถูกเล่าขานและเกือบ1 ศตวรรษผ่านไปมหาอุทกภัยแม่น้ำแยงซียังคงเป็นเครื่องเตือนใจถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวของธรรมชาติและความจำเป็นในการเตรียมพร้อมเพื่อปกป้องชีวิตในอนาคต 2. พายุไซโคลนโบลาปี 1970 ย้อนกลับไปในปี 1970 บังกลาเทศซึ่งขณะนั้นยังเป็นอีสต์ปากีสถานเผชิญหน้ากับพายุแห่งความหายนะที่ไม่มีใครลืมได้พายุไซโคลนโบลาก่อตัวขึ้นเหนืออ่าวเบงกอลและพัดถล่มแผ่นดินด้วยความเร็วลม 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมคลื่นสึนามิสูงถึง 10 เมตรเพียงพริบตาเดียวพายุนี้กลืนกินชีวิตผู้คนระหว่าง 300,000 ถึง 500,000 คนทำให้มันครองตำแหน่งพายุไซโคลนที่ฆ่าชีวิตมากที่สุดในประวัติศาสตร์หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านถูกกวาดล้างจนเหลือแค่ซากปรักหักพังประชาชนนับล้านต้องไร้ที่อยู่อาศัยแต่พายุไซโคลนโบลาไม่ได้ทิ้งไว้เพียงความสูญเสียของชีวิตและทรัพย์สินมันยังจุดชนวนการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์การตอบสนองที่ล่าช้าของรัฐบาลปากีสถานทำให้ชาวอีสต์ปากีสถานรู้สึกถูกทอดทิ้งประธานาธิบดียาญาคานเลือกบินสำรวจความเสียหายจากมุมสูงโดยไม่เคยลงมาสัมผัสความทุกข์ของประชาชนความโกรธเกรี้ยวที่สั่งสมมานานปะทุขึ้นกลายเป็นพลังขับเคลื่อนสู่การต่อสู้เพื่อเอกราชและเพียง1 ปีต่อมาบังกลาเทศก็กำเนิดขึ้นจากเท่าฐานของโศกนาฏกรรมครั้งนี้ 3. แผ่นดินไหวตังซานปี 1976 ในเช้ามืดของวันที่ 28 กรกฎาคม ปี 1976 เมืองถังซานมณฑลเหอเป่ยประเทศจีนถูกปลุกให้ตื่นด้วยความหวาดผวาเมื่อแผ่นดินไหวขนาด 7.6 ริกเตอร์ได้สั่นสะเทือนเมืองอุตสาหกรรมแห่งนี้ราวกับฝันร้ายภายในไม่กี่วินาทีอาคาร 85% ของเมืองถล่มลงเป็นซากปรักหักพังยอดผู้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการอยู่ที่ 242,469 คนแต่บางการศึกษาชี้ว่าอาจสูงถึง 655,000 คนไม่ว่าตัวเลขที่แท้จริงจะเป็นเท่าไหร่แผ่นดินไหวตังซานยังคงเป็นหนึ่งในภัยพิบัติที่ฆ่าชีวิตมนุษย์มากที่สุดในศตวรรษที่ 20 คลื่นสั่นสะเทือนรุนแรงจนรู้สึกได้ไกลถึงกรุงปักกิ่งซึ่งอาคารกว่า 10% ได้รับความเสียหาย
ในเมืองถังซานชาวเหมืองหลายพันคนติดอยู่ใต้ดินบางคนรอความช่วยเหลือท่ามกลางความมืดนานหลายวันขณะที่บนพื้นผิวผู้กู้ภัยต่อสู้กับกองซากปรักหักพังเพื่อค้นหาผู้รอดชีวิตท่ามกลางความสูญเสียมีคำพูดที่สะเทือนใจเล่าต่อกันว่าทุกบ้านต้องมีคนตายเมื่อผู้รอดชีวิตพบกันพวกเขาจับมือและถามด้วยน้ำตาว่าครอบครัวของคุณตายไปกี่คน 4. พายุไซโคลนบังกลาเทศปี 1991 หลังโศกนาฏกรรมพายุในปี 1970 ซึ่งก่อให้เกิดการตื่นตัวพัฒนาระบบเตือนภัยแต่ก็ไม่อาจหลีกหนีพายุไซโคลนรุนแรงลูกต่อไปได้ในปี 1991 เดือนเมษายนบังกลาเทศถูกพายุไซโคลนรุนแรงซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในพายุที่ฆ่าชีวิตผู้คนมากที่สุดในประวัติศาสตร์โลกพายุลูกนี้ฆ่าชีวิตผู้คนไปประมาณ 138,000 คนเมื่อซัดเข้าชายฝั่งมันถล่มทำลายทุกสิ่งที่ขวางทางหมู่บ้านถูกทำลายปศุสัตว์ราว1 ล้านตัวสูญหายและประชาชนถึง10 ล้านคนต้องกลายเป็นคนไร้บ้านความเสียหายทางการเกษตรที่รุนแรงถึงขีดสุดทิ้งให้ผู้รอดชีวิตเผชิญหน้ากับความอดอยากพายุไซโคลนลูกนี้ไม่เพียงเป็นหายนะแห่งทศวรรษแต่ยังเป็น1 ใน 12 พายุไซโคลนทั่วโลกที่ฆ่าชีวิตเกิน 100,000 คนและที่น่าตกตะลึงคือ9 ใน 12 พายุเหล่านั้นเกิดขึ้นในอ่าวเบงกอลพื้นที่ที่มีรูปร่างและพื้นทะเลตื้นทำให้กลายเป็นจุดเสี่ยงต่อคลื่นพายุซัดฝั่งรุนแรงที่สุดในโลก 5. แผ่นดินไหวและคลื่นสึนามิในมหาสมุทรอินเดียปี 2004 ในเช้าของวันที่ 26 ธันวาคม ปี 2004 ความสงบได้สิ้นสุดลงเมื่อแผ่นดินไหวขนาด 9.1 ริกเตอร์เขย่าชายฝั่งสุมาตราประเทศอินโดนีเซียแนวรอยเลื่อนซุนดาที่ยาว 1,500 กิโลเมตรฉีกขาดใต้ท้องมหาสมุทรอินเดียปลดปล่อยพลังที่ก่อให้เกิดคลื่นสึนามิแห่งหายนะคลื่นยักษ์สูงถึง 30 เมตรซัดกระหน่ำบ้านเรือนโรงแรมและหมู่บ้านในอินโดนีเซียศรีลังกาอินเดียและไทยฆ่าชีวิตผู้คนกว่า 230,000 คนชุมชนทั้งชุมชนถูกลบจากแผนที่ภาพความสูญเสียที่สะเทือนใจแพร่กระจายไปทั่วโลกขณะที่ทั้งมวลมนุษยชาติร่วมกันไว้อาลัยกับการจากไปที่ไม่อาจหวนคืนแผ่นดินไหวครั้งนี้มีพลังมหาศาลและยังไม่หยุดลงง่ายๆมันกระตุ้นให้เกิด after shock นับพันครั้งที่มีขนาด 4.5 ริกเตอร์ขึ้นไปในช่วง 10 ปีต่อมาโดยมี 2 ครั้งที่รุนแรงถึงขั้นทำให้แนวรอยเลื่อนซับดักชันสุมาตราส่วนใหญ่แตกหักความน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่านั้นคือก่อนปี 2004 มหาสมุทรอินเดียไม่มีระบบเตือนภัยสึนามิส่งผลให้ผู้คนไร้โอกาสเตรียมตัวจากโศกนาฏกรรมนี้ความร่วมมือระหว่างนานาชาติได้ก่อกำเนิดระบบเตือนภัยสึนามิเพื่อปกป้องชุมชนชายฝั่งความพยายามนี้ยังคงดำเนินต่อไปเพื่อให้แน่ใจว่าความสูญเสียเช่นนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก 6. แผ่นดินไหวในแคชเมียร์ปี 2005วันที่ 8 ตุลาคม ปี 2005 เวลา 8:50 นาทีแผ่นดินไหวขนาด 7.6 ริกเตอร์เขย่าภูมิภาคแคชเมียร์อย่างรุนแรงโดยมีจุดศูนย์กลางอยู่ใกล้เมืองมุซัฟฟาราบัดประเทศปากีสถานแรงสั่นสะเทือนทำให้เมืองบาลาโคตซึ่งอยู่ใกล้จุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวราว 20-30 กิโลเมตรราวกับถูกระเบิดถล่มอาคาร 90% พังทลายเป็นซากปรักหักพังผู้คนราว 75,000 คนต้องสูญเสียชีวิตนอกจากนี้ด้วยความที่พื้นที่แคชเมียร์เป็นเขตภูเขาที่เข้าถึงยากทำให้การช่วยเหลือล่าช้าท่ามกลางความสูญเสียที่หนักหน่วงที่สุดเกิดขึ้นที่โรงเรียนชาเฮนอาคารเรียนหลายชั้นถล่มลงมาในพริบตาผู้คนที่ตื่นตระหนกมารวมตัวกันขุดค้นซากอาคารด้วยความหวังว่าจะพบลูกหลานมีเด็กหลายคนเสียชีวิตที่โรงเรียนชาเฮนแต่บางคนรอดมาได้ราวปาฏิหาริย์หนึ่งในนั้นคืออิเตชามอุนฮักเด็กชายวัย 9 ขวบผู้เล่าถึงวันนั้นด้วยน้ำเสียงสั่นเครือจู่ๆก็มีเสียงดังและทุกอย่างมืดไปหมดเขาพยายามไม่นึกถึงเหตุการณ์นั้นเพราะทุกครั้งที่ความทรงจำย้อนกลับมาความโศกเศร้าจะท่วมท้นจนบางครั้งกลั้นน้ำตาไว้ไม่ได้ 7. พายุไซโคลนนากิสปี 2008 ในปี 2008 ที่ประเทศพม่าพายุไซโคลนนากิสซึ่งเป็นพายุระดับ 3 ได้พัดถล่มประเทศด้วยความเร็วลมสูงสุดถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมฝนตกหนักความเสียหายรุนแรงที่สุดเกิดขึ้นในพื้นที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำซึ่งได้ทำลายบ้านเรือนและชีวิตผู้คนอย่างไม่ปราณียอดผู้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการอยู่ที่ 84,537 คนมีผู้สูญหาย 53,836 คนและมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก 19,359 คน
มีประชาชนประมาณ 800,000 คนต้องพลัดถิ่นและในช่วงแรกหลังพายุมีผู้คนราว 260,000 คนต้องอาศัยอยู่ในค่ายพักพิงชั่วคราวด้วยความเสียหายที่ไม่อาจประเมินค่านากิสจึงถือเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของเมียนมาและเป็นพายุไซโคลนที่สร้างความเสียหายรุนแรงที่สุดในเอเชียนับตั้งแต่ปี 1991 เป็นต้นมา 8. แผ่นดินไหวในเฮติ ปี 2010 ในวันที่ 12 มกราคม ปี 2010 ประเทศเฮติต้องเผชิญกับโศกนาฏกรรมเมื่อแผ่นดินไหวขนาด 7.0 ริกเตอร์ถล่มโครงสร้างพื้นฐานที่เปราะบางให้พังพินาศภัยพิบัติครั้งนี้ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากถึง 250,000 คนและทำให้ประชาชนอีกกว่า 1.5 ถึง 2 ล้านคนต้องกลายเป็นผู้ไร้ที่อยู่อาศัยในพริบตาซึ่งแม้แต่สำนักงานใหญ่ของสหประชาชาติในกรุงปอร์โตแปลงส์ก็พังทลายลงฆ่าชีวิตเจ้าหน้าที่รักษาสันติภาพ 102 นายประเทศเฮตินับเป็นหนึ่งในไม่กี่ชาติบนโลกที่ต้องเผชิญความทุกข์ยากซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะแม้จะมีเงินบริจาคจำนวนมหาศาลจากทั่วโลกช่วยกันฟื้นฟูแต่เงินจำนวนมากนั้นกลับไม่ถูกใช้ตามเจตนาซ้ำร้ายเพียงไม่กี่เดือนหลังแผ่นดินไหวเฮติก็ต้องเผชิญการระบาดของอะฮิวาตกโรคที่พรากชีวิตประชาชนไปอีกระลอก 9. พายุไต้ฝุ่นไห่เยี่ยน ปี 2013 ในช่วงเช้ามืดของวันที่ 8 พฤศจิกายน ปี 2013 พายุไต้ฝุ่นไห่เยี่ยนพัดถล่มภาคใต้ของฟิลิปปินส์อย่างรุนแรงไต้ฝุ่นระดับ 5 นี้พัดกระหน่ำภูมิภาควิซายัตด้วยลมแรงมหาศาลและคลื่นยักษ์สูงตระหง่านพายุมีกำลังรุนแรงถึงขั้นที่แม้แต่ศูนย์หลบภัยของรัฐบาลก็ยังถูกทำลายพายุไห่เยี่ยนหรือที่รู้จักในชื่อท้องถิ่นว่าโยลันดานับเป็นไต้ฝุ่นที่ฆ่าชีวิตผู้คนมากที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ของฟิลิปปินส์โดยมียอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 6,300 ถึง 7,000 คนส่งผลกระทบต่อประชาชนกว่า 16 ล้านคนและทำให้มีผู้ไร้ที่อยู่อาศัยมากกว่า 4 ล้านคนไห่เยี่ยนขึ้นฝั่งครั้งแรกที่ชายฝั่งตะวันตกของเกาะซามาและเลเตด้วยความเร็วลมสูงสุดที่อาจนับว่าเป็นความเร็วลมสูงสุดที่เคยบันทึกได้สำหรับพายุหมุนเขตร้อนขณะขึ้นฝั่งพายุลูกนี้มีความเร็วลมต่อเนื่อง1นาทีอยู่ที่ 170 นอตหรือ 315 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไห่เยี่ยนไม่ได้เป็นแค่พายุที่รุนแรงอย่างผิดปกติเท่านั้นแต่ยังเกิดขึ้นในตำแหน่งที่ผิดปกติอีกด้วยปกติแล้วพายุหมุนเขตร้อนจะไม่ค่อยก่อตัวใกล้กับเส้นศูนย์สูตรแต่ไห่เยี่ยนก่อตัวทางใต้ของเกาะปนเปและก่อให้เกิดความเสียหายใหญ่หลวง 10. แผ่นดินไหวในไห่หยวน ปี 1920 คืนวันที่ 16 ธันวาคม ปี 1920 เมืองไห่หยวนมณฑลหนิงเซี่ยประเทศจีนถูกปลุกให้ตื่นมาเผชิญหน้ากับฝันร้ายที่ยากจะลืมเลือนแผ่นดินไหวขนาด 7.8 ถึง 8.5 ริกเตอร์สั่นสะเทือนพื้นดินราวกับโลกกำลังจะแตกออกเป็นเสียงภายในเสี้ยววินาทีหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านถูกฝังกลบใต้ดินถล่มและซากปรักหักพังพื้นดินแยกออกเป็นรอยเลื่อนยาวถึง240กิโลเมตรพลังรุนแรงจนรู้สึกได้ไกลถึง 2,000 กิโลเมตรผู้คนกว่า 200,000 ถึง 273,400 คนเสียชีวิตในชั่วพริบตาบ้านเรือนกว่า 100,000 หลังพังพินาศท่ามกลางความหนาวเหน็บของฤดูหนาวผู้รอดชีวิตต้องต่อสู้กับความหิวโหยและความโดดเดี่ยวการช่วยเหลือมาถึงล่าช้าเพราะถนนถูกตัดขาดอีกทั้งพื้นที่ประสบภัยก็ห่างไกลชาวบ้านยังคงเล่าขานเสียงคำรามของผืนดินและภูเขาทั้งลูกที่เคลื่อนตัวตรงหน้าแม้ในยุคที่เทคโนโลยีล้ำสมัยแต่นักวิจัยยังไม่อาจประมาทพลังของแผ่นดินไหวในแผ่นทวีปรอยเลื่อนบางแห่งสะสมความเครียดอย่างเงียบเชียบหลบเลี่ยงเครื่องมือทันสมัยจนกว่ามันจะปะทุขึ้นมาเองตัวอย่างเช่นแผ่นดินไหวที่พม่าเมื่อไม่นานมานี้ซึ่งไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดหายนะขนาดใหญ่สั่นสะเทือนไปถึงใจกลางกรุงเทพมหานครทำให้ทุกคนตระหนกหวาดหวั่นและตระหนักอย่างลึกซึ้งว่าภัยธรรมชาตินั้นไม่เคยอยู่ภายใต้การควบคุมของมนุษย์เลยสักครั้งเดียว